เฮ้อทำไงให้เราสามารถมองเห็นปลาในน้ำได้นะเฮ้ยนี่มันเวทมนต์ชัดๆเรามองเห็นปลาในทะเลแล้วโอ้นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลยทุกคนโอ้ฮายฮายครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับแอดเกมมาเรียโน่นะครับวันนี้แอดก็จะมาสอนลงมอดเกมสตาร์ดิวัลลี่อีกแล้วนะครับผมซึ่งมอดในคลิปนี้ที่แอดจะมาสอนนะครับมันเป็นมอดเล็กๆน้อยที่ใครๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะผมมันคือมอดที่ทำให้เราสามารถมองเห็นปลาในน้ำได้นี่นะครับผมซึ่งมอดนี้มีข้อดีที่เราสามารถดูได้นะครับว่าในแม่น้ำแห่งนี้นะมีปลาอะไรบ้างนะเวลาเราตกปลาเนี่ยก็จะได้มีความสะดวกยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งมอดตัวนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกท่านหนึ่งจากกลุ่ม Stardew Valley Thailand ใน Facebook ด้วยนะครับผมที่มาแนะนำมอดดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากติดตามข่าวสารของเกม Stardew Valley นะก็สามารถมาเข้ากลุ่ม Facebook Stardew Valley Thailand ได้นะครับผมมีสมาชิกประมาณ80คนนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายมานะครับผมอยากแนะนำเฉยโอเคมอดตัวนี้นะครับเราต้องการทั้งหมด2ไฟล์ด้วยกันนะผมไฟล์แรกนั่นก็คือ Smarpy หรือ Stardew Modding API นะผมซึ่งหลายๆคนที่เคยดูคลิปที่แอดสอนโหลดมอดต่างๆเนี่ยก็คงไม่มีใครไม่รู้จักนะครับผมต่อมาครับมอดตัวที่2คือไฟล์พระเอกเรานั่นเองครับ Visible Fish นะครับ See Catchable Fish in the Water นะครับผมตัวนี้นะผมก็ไม่การเสียเวลานะครับเราก็มาเริ่มโหลดกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับเราก็โหลดสมาร์ปี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลดนะครับผมก็เลื่อนลงมานะครับมาที่ไฟล์นะครับผมแล้วก็โหลดตัวนี้นะครับผมตัวแรกเลยสมาร์ปี้ 3.12.2 นะครับผมกดแบบแมนนวลไปนะครับเลื่อนลงมาแล้วก็กดแบบสโลว์ดาวน์โหลดนะครับผมรอประมาณ5วิแล้วก็ไฟล์ก็จะโหลดมานะครับผมเสร็จปุ๊บไฟล์ที่2นะ Visible Feed นะครับก็ทำการโหลดเช่นเดียวกันนะครับผมโหลดตัวนี้นะครับผมบนสุดเลยกด Slow Download นะครับผมเมื่อทุกท่านทำการโหลดทั้ง2ไฟล์นี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้หน้าตามาเป็น .zip อย่างนี้นะครับผมก็อันดับแรกนะครับให้เราทำการแตกไฟล์เจ้า Smarpy ก่อนเลยครับผมได้มาแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้เราทำการแตกไฟล์เจ้า Visible Fish เช่นกันนะครับแตกไฟล์มาแล้วนะครับผมเราก็จะได้โฟลเดอร์ Smarpy กับ Visible Fish มาอย่างนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Smarpy นะครับผมแล้วก็กด Install on Windows.8 ครับโอเคตรงนี้มันก็จะถามนะครับว่าเราต้องการที่ Add หรือว่า Remove Smarpy ไปที่ไหนนะครับผมก็ให้เรากดเลข1นะแล้วก็ตรงนี้ก็มันจะให้ทำอะไรเมื่อกี้คือเราเลือกผ่านไฟล์ที่เราจะให้ไปเก็บนะผมซึ่งแอดก็เลือกผ่านไปที่ตัวโฟลเดอร์โลเคชันของเกม Stardew นะผมตรงนี้ก็1นะผม install ไปก็สำหรับใครที่เคย install Smarpy ไปแล้วอยาก install ทับเพื่อลงเวอร์ชันใหม่ก็ทำได้นะผมโอเคทีนี้ก็เป็นการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะผมเสร็จปุ๊บนะครับหลังจากที่เราลงสมาร์ปี้เรียบร้อยนะครับก็ให้เรามาที่โฟลเดอร์โลเคชันของเกม Stardew นะครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมให้เราเข้ามาที่ไฟล์ mods นะครับผมแต่เบิ้งคลิกเข้าไปนะครับผมตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับให้เราก๊อปโฟลเดอร์ Visible Feed นะครับผมมาวางได้เลยครับนี่แบบนี้นะผมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นกับการติดตั้งของ mod มองเห็นปลาในน้ำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเทสกันเลยในเกมนะครับผมทีนี้ตอนที่เราจะเข้าเกมนะครับผมก็ให้เราเข้าผ่าน Stardew Modding API นะครับผมอย่าไปเข้าผ่าน Steam นะครับผมไม่งั้นมอดจะไม่โหลดนะครับสู้ก่อนโอเคครับเราก็ได้เข้าไปอยู่ในเกมแล้วนะครับผมในเกมหลังลงมอดนะครับผมแล้วก็ได้ลงมาที่ทะเลนะครับผมแล้วเรามาดูกันเลยครับนี่ทุกคนเราก็จะสังเกตเห็นปลาในแม่น้ำในทะเลแล้วนะครับผมมาเราลองมาตกปลากันเลยดีกว่าจากที่แอดสังเกตนะครับหลังลงมอดนะครับผมมอดตัวนี้นะครับทำให้เราเห็นแค่ปลาในแม่น้ำหรือว่าในทะเลเท่านั้นนะครับผมส่วนเรื่องการตกปลาเมื่อกี้นะแอนิเมชันที่ปลาจะมากินเบ็ดมันไม่มีนะครับผม no. ซึ่งตรงนี้ก็
เหมือนจะเป็นสิ่งที่ม็อดตัวนี้ไม่มีนะผมแต่ว่าแอดว่าแค่นี้มันก็ช่วยได้เยอะแล้วล่ะครับในเรื่องของการมองเห็นว่าในทะเลเนี่ยมันมีปลาชนิดไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1ซับและ2ไลค์2แชร์2ซับเพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับและสำหรับใครที่มีปัญหาหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์ถามแอดได้นะผมแอดก็จะคอยตอบคอยช่วยอยู่เสมอนะผม okay. สำหรับวันนี้แอดเกมมาเรียโน่ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ